2นะคะคุยกับแขกรับเชิญอีก1ท่านนะคะนั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนะคะสวัสดีค่ะต้องแนะนำว่าเป็นทนายความที่ไปยื่นให้ศาลวินิจฉัยพรรคก้าวไกลว่าการกระทำพฤติกรรมของคุณพิธากับพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองหรือเปล่าใช่อาจจะต้องบอกว่าคุณธีรยุทธ์นี่เป็นแบบเหมือนศาลตั้งต้นของเรื่องนี้ในการตรวจสอบเลยนะคะแล้วณตอนนี้กกต.มีมติเอกฉันท์เรียบร้อยส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคก้าวไกลแต่กลายเป็นว่าปฏิกิริยาในโลกโซเชียลคนของพรรคก้าวไกลคุณเพชรกรุณพลล่าสุดทวิตข้อความนะคะว่าทำไมการแก้กฎหมายมาตราเดียวเนี่ยมันจะล้มล้างการปกครองเลยเหรอคุณธีรยุทธ์มองยังไงคะก็เพราะการแก้กฎหมายมาตราเดียวของท่านที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายอาญาที่เป็นข้อตั้งต้นของคำร้องของผมนี่แหละครับนั่นแหละครับคือพยานหลักฐานอันสำคัญเป็นพยานหลักฐานชิ้นเอกนะครับในเรื่องนี้แล้วในท้ายการเสนอร่างพระราชบัญญัติชิ้นนี้เนี่ยก็ประกอบด้วยสสสังกัดพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวถึง44ท่านร่วมเสนอชื่อซึ่งอันนี้ต้องฝากท่านผู้ชมผู้รับฟังอยู่เนี่ยว่าในห่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีอยู่กี่ท่านหายไปจำนวนกี่ท่านแล้วท่านที่ไม่ได้ร่วมลงชื่อน่ะปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นกับท่านเหล่านั้นบ้างหมายถึงยังไงคะเกิดอะไรขึ้นกับท่านที่ไม่ได้ร่วมลงชื่ออย่าให้สัมภาษณ์แบบให้ดิฉันอยากรู้มากกว่าเดิมขยายความได้ไหมจำไม่ถนัดว่าทั้งท่านที่ไม่ได้ร่วมลงชื่อด้วยเนี่ยจะเป็นเพราะเหตุจะให้เขาลงชื่อในร่างพระราชบัญญัตินี้หรือไม่นะในการเสนอคราวนั้นหรือไม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าท่านเหล่านั้นจะไม่ได้สังกัดพรรคก้าวไกลแล้วหรือไม่ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องคิดเอาเองโดยส่วนตัวของผมหรือเปล่าว่าอาจจะเกิดจากเหตุที่ไม่ร่วมเสนอร่างพระราชบัญญัติชิ้นนี้หรือไม่ซึ่งข้อตรงนี้มันก็จะเป็นข้อมูลที่จะใช้ยันเสนอต่อปปช.ได้แล้วก็เสนอต่อกกต.ได้ในวันข้างหน้าว่าที่มีข้อได้ยินจากข่าวนะครับที่ว่าก็แค่เสนอร่างจะเป็นอะไรเชียวเหรอกฎหมายไม่ใช่แฟกต์จากพระเจ้าทำไมจะแก้ไม่ได้เคยได้ยินใช่ไหมคะคือเขากำลังจะพยายามบอกว่าเขาเสนอไปโดยที่อาจจะไม่รู้เนื้อหาอันซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่าหรือความแท้จริงของเนื้อหานั้นเป็นเช่นใดผมก็เลยต้องเทียบเคียงว่าแล้วที่เหลืออีกตั้งหลายท่านหายไปไหนทำไมเขาไม่ร่วมยื่นด้วยก็แสดงว่าเบื้องต้นก็ต้องแสดงว่าเขาได้พิจารณาแล้วว่าเนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติชิ้นนี้มีปัญหาแน่นอนในวันข้างหน้าแน่นอนเขาจึงไม่ร่วมเสนอเข้าใจแล้วคือถ้าร่างฉบับนั้นเนี่ยสสส่วนใหญ่ของพรรคคุณเป็น100 คนเห็นว่ามันดีจริงๆเนี่ยทำไมเขาไม่ลงชื่อทั้งพรรคถูกต้องนี่แปลว่ามันมีคนเห็นแย้งอยู่ถูกต้องตอนนี้เนี่ยแล้วบุคคลผู้เห็นแย้งเนี่ยผมก็เลยถึงเรียนฝากไว้เป็นกันบ้านสำหรับท่านที่รับฟังรับชมอยู่ว่าท่านหายไปไหนท่านหายไปไหนกันเพราะผมไปตรวจดูแล้วท่านหายออกไปจากพรรคแล้วมีคำตอบไหมคะว่าหายไปไหนผมน่ะมีฮะแต่ยังพูดไม่ได้เพราะว่าเป็นชั้นรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมการไว้ดำเนินการบางอย่างในวันข้างหน้าอยู่คือตอนนั้นมีคนคาดการณ์ว่าโอกาสที่พรรคก้าวไกลเองจะโดนยุบเนี่ยสูงมากในมุมคุณธีรยุทธ์มองยังไงคะคืออันนี้ผมก็ตรวจดูจากบรรทัดฐานในคดียุบพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยโอกาสยุบสูงนะครับทีนี้พอตรวจดูจากคำวินิจฉัยกรณียุบพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยจะเห็นแนวคำวินิจฉัยศาลท่านอยู่ว่าท่านวางหลักเรื่องการกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์จึงตัดสิทธิ์ของกรรมการบริหารพรรคเพียง10 ปีนะครับทีนี้คำว่าอาจเป็นปฏิปักษ์ที่ศาลท่านได้วินิจฉัยไว้เนี่ยก็คือว่าในคราวนั้นเนี่ยในเวลาเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 62 เนี่ยก็เพียงแต่คณะกรรมการผู้บริหารพรรคเนี่ยเพียงแต่เสนอชื่อทูลกระหม่อมหญิงท่านขึ้นเป็นแคนดิเดตเพียงแค่เสนอชื่อนะฮะยังมิทันได้นำมาบรรจุเป็นนโยบายยังมิทันได้นำนโยบายนั้นออกเผยแพร่สู่สาธารณะมากนักศาลท่านจึงวินิจฉัยว่าผ
ผลร้ายแรงจึงยังไม่เกิดขึ้นมากนัก ดังนั้นท่านจึงวินิจฉัยต่อมาว่า การลงโทษกับพรรคไทยรักษาชาติและกรรมการผู้บริหารพรรคเนี่ยจำต้องให้ได้สัดส่วนกับความร้ายแรงแห่งการกระทำนั้น จึงเห็นควรตัดสิทธิ์เพียง10 ปี แต่เมื่อนำข้อเท็จจริงเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับคดีของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูอย่างนี้ครับว่า แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่สื่อมวลชนหลายท่านเรียนถามผมไว้แล้วผมก็ไม่ได้ตอบชัดเจนว่าทำไมจึงเลือกเวลาหลังจากมีการเลือกตั้งแล้วจึงยื่นค่ะ เพราะอะไรคะเขายื่นกฎหมายยื่นร่างพระราชบัญญัติไว้นะฮะนะครับ หากเราชิงยื่นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ความร้ายแรงแห่งสัดส่วนนั้นจะยังมากไม่เพียงพอนะครับนะต่อมาเมื่อเขานำแนวของร่างพระราชบัญญัตินั้นเนี่ยบรรจุเข้าไปเป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง1เสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อขอใช้นโยบายนี้2นำเผยแพร่ในเว็บไซต์และสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆซึ่งผู้ที่กำกับดูแลสื่อนั้นก็ปรากฏชื่ออยู่ซึ่งขออนุญาตสงวนนามท่านไว้นะซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่ผมกำลังติดตามพฤติกรรมเขาอยู่นะครับทีนี้ความร้ายแรงมันก็ยิ่งร้ายแรงมากขึ้นเพราะเกิดการเผยแพร่นะครับส่วนตัวคุณพิธาเองเนี่ยนอกจากจะเผยแพร่อยู่ในประเทศก็ยังเผยแพร่ออกสู่สาธารณะต่างประเทศเป็นการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อสารมวลชนต่างประเทศด้วยภาษาต่างประเทศความกว้างไกลของความร้ายแรงในการกระทำเนี่ยจึงเป็นความกว้างขวางออกไปนอกจากในประเทศแล้วก็สู่ต่างประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงต้องเมื่อก่อนหน้าที่จะเกิดการเลือกตั้งเนี่ยผมก็เคยได้ยื่นแสดงความคิดเห็นไว้กับกกต.แล้วว่าการกระทำนั้นอาจเป็นปฏิปักษ์หรือไม่ซึ่งทางกกต.ท่านก็ตีตกไปนะครับเมื่อตีตกไปแล้วเนี่ยเมื่อห่วงการดำเนินการความเผยแพร่ความร้ายแรงแห่งการกระทำนั้นเนี่ยยิ่งกว้างขวางมากขึ้นผมเชื่อว่าศาลท่านจะต้องมีคำวินิจฉัยในส่วนนี้ว่าหากคำวินิจฉัยที่3/2567อันว่าด้วยการกระทำของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ยก็จะเป็นพยานหลักฐานอันสำคัญซึ่งคดีที่ในคำร้องของกกต.ที่จะยื่นส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะทำให้หลักฐานชิ้นนี้บ่งบอกได้เบื้องต้นว่ามีการกระทำอันเป็นการล้มล้างการปกครองเกิดขึ้นตามมาตรา92 วรรค 1 อนุ 1เนี่ยนะครับเมื่อเข้าตรงนั้นปั๊บจำเป็นอยู่เองที่ศาลจะต้องพูดถึงศาลท่านจะต้องมีคำวินิจฉัยยุบพรรคเมื่อยุบพรรคแล้วก็จำเป็นอยู่เองด้วยเนื่องด้วยมีกฎหมายบัญญัติไว้ว่าให้พิจารณาตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคผู้ที่ต้องรับผิดชอบนั้นในห่วงการวินิจฉัยว่าจะตัดสิทธิ์เนี่ยท่านก็จะต้องดูความร้ายแรงอย่างที่กล่าวมาเนี่ยหากท่านวินิจฉัยว่าความร้ายแรงนั้นมากกว้างขวางผมเชื่อว่าการตัดสิทธิ์จะเกิน10 ปี20 ปีนี่น่าจะมีโอกาสก็อันนี้คงต้องอยู่ในดุลพินิจศาลนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทางกกต.ท่านแจ้งข่าวแล้วว่าท่านจะทำคำร้องเสนอศาลในเร็ววันนี้เนี่ยในส่วนนี้ผมก็คงจะก้าวล่วงเพื่อพูดถึงตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เพราะอยู่ในห่วงอำนาจท่านแล้วนะตอนนี้อย่างตอนพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค10 ปีแต่แน่นอนว่าพรรคก้าวไกลเองต่อให้โดนยุบไปเนี่ยเราทุกคนทราบกันดีว่าเขาสามารถไปหาพรรคสังกัดใหม่ได้และในทางการเมืองมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีการไปตั้งพรรคสำรองเอาไว้ยิ่งยุบพรรคก้าวไกลยิ่งทำให้ก้าวไกลในอนาคตเติบโตขึ้นคุณธีรยุทธ์มองอย่างนั้นไหมคะผมเชื่อว่าไม่โตขึ้นเพราะพรรครัฐบาลนะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะครับหรือว่าพรรครัฐบาลอื่นๆเนี่ยนะครับพรรคการเมืองอื่นๆท่านก็ย่อมมีแนวนโยบายอยู่นะฮะย่อมมีแนวนโยบายซึ่งจะบริหารประเทศหรือเพื่อจะสร้างความเจริญความมั่นคงอันเป็นปึกแผ่นของประเทศนี้เนี่ยผมเชื่อตามคำวินิจฉัยของศาลท่านว่าแนวนโยบายของพรรคก้าวไกลที่ได้นำเสนอมานั้นน่ะมีเจตนาซ่อนเร้นอันประชาชนเนี่ยอาจหลงไปเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนที่ได้หลงไปเนี่ยจะแตกออกซึ่งจำนวนประชาชนที่อาจหลงไปเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นจำนวนเกินหลักล้าน
ถ้าตั้งตัวเลขง่ายๆ1 ล้านคน2 ล้านหรือ3 ล้านเนี่ยถ้าแตกออกจากตรงนั้นพรรคก้าวไกลเคยกล่าวอ้างไว้ว่ามีประชาชนเนี่ยให้การสนับสนุนเลือกตั้งเขาถึง14 ล้านถ้าแตกออกไปสัก3 ล้านหรือ4 ล้านเหลือ10จะเรียกว่าโตขึ้นไหมก็ไม่โตก็ถือว่าผมเชื่อว่าแตกออกแน่นอนเชื่อว่าแตกออกแน่นอนคิดว่าพรรคก้าวไกลในอนาคตจะชื่อพรรคอะไรดิฉันไม่ทราบนะฮะจะยังกล้าที่จะนำเสนอนโยบายในลักษณะเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลายอีกไหมคะผมเชื่อว่าเขาจะซ่อนคิดว่ายังมีแต่จะใช้วิธีการซ่อนมันซ่อนได้เหรอทนายธีรยุทธ์เทียบเคียงนะลองดูเทียบเคียงมีคำแถลงของพรรคก้าวไกลที่ยื่นความประสงค์ขอให้ทางสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาคำวินิจฉัยขอบเขตว่าจะมีการก้าวไก่หรือล่วงล้ำกันหรือไม่นะครับจริงๆผมมองว่าคือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วถ้าเป็นการซ่อนเร้นเจตนาที่จะไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญล่ะกับการยื่นยติด่วนแบบนี้เพราะผมก็ดูจากข้อความที่ปรากฏอยู่ในสื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับท่านก็มีความคิดเห็นในลักษณะว่ากำลังดิ้นผมก็นั่งนานแล้วก็นั่งคิดว่าคำว่าดิ้นที่ทางสื่อสารมวลชนท่านพูดถึงเนี่ยดิ้นอะไรดิ้นไปไหนก็เหลือคำเดียวฮะดิ้นเพื่อที่จะไม่ให้ต้องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่อาจจะบังคับเขาได้หรือเปล่าคือตอนนี้เนี่ยนะคะกระแสเนี่ยมันเริ่มที่จะเลยเถิดไปไกลถึงขนาดที่ว่ามีผู้ต้องหาคดี112ที่หนีคดีอยู่ต่างประเทศเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคนหนึ่งแล้วกันนะคะในลักษณะประมาณว่าถ้าผู้มีอำนาจเล่นเกมเป็นจะไม่ยุบก้าวไกลแต่ถ้าเล่นเกมไม่เป็นเขาก็จะยุบพรรคก้าวไกลแล้วที่สุดพรรคก้าวไกลก็จะได้รับชัยชนะที่เพิ่มมากขึ้นคุณธีรยุทธ์มองยังไงครับปลอบใจตัวเองครับ มันไม่ใช่การเล่นเกมมันไม่เกี่ยวกับการเล่นการเมืองครับนี่คือการเมืองการปกครองประเทศที่พรรคก้าวไกลเสนอที่จะตั้งกรรมาธิการชุดที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยก็เพื่ออะไรเพื่อให้เห็นขอบเขตของอำนาจในการเมืองการปกครองประเทศไม่ใช่เหรองั้นคำพูดลักษณะเมื่อสักครู่เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่คำพูดเพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าของหรือความเป็นปึกแผ่นหรือความมั่นคงของการเมืองการปกครองของไทยผมว่าเขากำลังไปผิดทางนะคือเหมือนกำลังเบี่ยงประเด็นประมาณว่ามีผู้มีอำนาจเข้ามาสั่งซ้ายขวาให้ศาลยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลประมาณนั้นไม่มีครับผมทำคำร้องเสนอต่อศาลเนี่ยผมยังทำอยู่บนหลักการแห่งกฎหมายนะฮะกฎหมายว่าเช่นใดก็เขียนไปตามเช่นนั้นแนวบรรทัดฐานของศาลรัฐธรรมนูญที่มีมาเช่นใดผมก็นำมาประกอบไว้เป็นความหนักแน่นของคำร้องก็เป็นไปเช่นนั้นศาลท่านก็ต้องตัดสินไปตามหลักฐานที่ปรากฏซึ่งท่านก็ได้อธิบายไว้อย่างละเอียดและชัดเจนว่าท่านเรียกเอกสารเรียกความเห็นขอทราบความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายมากมายเข้ามาสู่สำนวนเพื่อให้เกิดความรอบด้านหลากมิติจนเกิดคำวินิจฉัยดังกล่าวขึ้นมาเนี่ยผมว่าไม่ได้มีคนอื่นไม่ได้มีอำนาจใดอย่างที่เขาว่าอยู่เหนือกฎหมายนอกเหนือกฎหมายมากระทำต่อคำวินิจฉัยนี้ค่ะคุณธีรยุทธ์คะคำวินิจฉัยที่3/2567เนี่ยถือได้ว่าศาลท่านก็มีการเรียกเอกสารเรียกข้อมูลมาตรวจสอบพอสมควรดังนั้นคำถามที่สังคมสงสัยตอนนี้คือถ้านับตั้งแต่วันที่กกต.ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคก้าวไกลคือ12 มีนาคมกระบวนการถ้าจะนำไปสู่การยุบพรรคเนี่ยมันต้องใช้เวลานานไหมคะอย่างเทียบกับอนาคตใหม่เนี่ยใช้เวลาเกือบ3 เดือนแต่อย่างก้าวไกลเนี่ยมันจะสั้นกว่านั้นไหมผมขอให้เทียบกับกรณีของพรรคไทยรักษาชาตินะอันนั้นจะชัดกว่าใช่ไหมชัดกว่าเพราะว่าอย่างนี้ของพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยวันที่8 กุมภาพันธ์ 62เวลา 9 นาฬิกาคณะกรรมการผู้บริหารเสนอชื่อทูลกระหม่อมเข้าสู่การเป็นแคนดิเดตนะฮะเวลา 9 นาฬิกานะ
เวลา 13 นาฬิกานายไพบูลย์นิติตะวันยื่นคำคัดค้านต่อกกตนะฮะ วันเดียวกันเนาะ วันเดียวกันเลย แล้วเหตุผลของคุณไพบูลย์ที่ได้ยื่นไว้ก็คือว่าพรรคไทยรักษาชาติได้นำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้เป็นประโยชน์ในการหาเสียง จึงได้เสนอชื่อพอตกค่ำก็มีพระราชโองการออกมานะครับท่านก็พระราชโองการนั้นท่านก็แจ้งให้ประชาชนทั้งประเทศทราบว่าสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะองค์ทูลกระหม่อมหญิงเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นสมาชิกเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่ในพระราชวงศ์ของท่านเนี่ยท่านเห็นว่ามิควรอย่างยิ่งที่จะนำมาเป็นนำท่านลงมาเป็นแคนดิเดตประมาณนี้นะครับนั้นพอค่ำนั้นเนี่ยว่าค่ำของวันที่ 8 มีพระราชโองการตรงนี้ปั๊บเนี่ยกกตไม่ได้ฟังก็ไม่ได้ฟังคำของคำคัดค้านของคุณไพบูลย์นะฮะแต่ฟังพระราชโองการเป็นหลักวันที่ 12ดูนะฮะจาก 8 มาวันที่ 12 คือ 4 วัน4 วันทางกกตมีมตินะครับเป็นเอกฉันท์เสนอยื่นศาลนะฮะทีนี้พอวันที่ 13 วันรุ่งขึ้นนะฮะกกตก็ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญในทันทีวันเดียวนะฮะวันเดียวทีนี้วันที่ 14 อีก1 วันถัดมาศาลมีมติรับศาลมีมติรับนะครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 62 นะครับในวันที่ 14 ที่ศาลสั่งรับเนี่ยท่านก็สั่งเลยว่าให้ส่งสำเนาคำร้องของกกตนี้ให้พรรคไทยรักษาชาติเพื่อชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานั้นภายใน 7 วันซึ่งจะครบวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 62 ก็ปรากฏว่าในวันที่ 20 พรรคไทยรักษาชาติยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเข้ามานะครับเมื่อวันที่ 20 ยื่นคำชี้แจงแล้วเนี่ยก็ต้องส่งสำเนาคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานั้นให้กกตทราบเพื่อกกตจะได้ทำคำคัดค้านเข้ามากกตก็ทำเข้ามาภายในเวลา 7 วันเหมือนกันก็คือวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 62 นะฮะก็ยื่นคำคัดค้านกกตยื่นคำคัดค้านเข้ามาเหตุผลหนึ่งที่พรรคไทยรักษาชาติยื่นเข้ามาเนี่ยก็คือโต้แย้งว่ากกตไม่ได้ให้โอกาสไม่ได้ทำการไต่สวนไม่ได้ให้โอกาสเขาได้ทำคำชี้แจงในชั้นของกกตก็ตอบมาในคำคัดค้านว่าเนื่องจากกรณีนี้เป็นเรื่องมีหลักฐานอันควรเชื่อก็คือท่านหมายถึงพระราชโองการนั้นว่าปรากฏเป็นหลักฐานอันควรเชื่อแล้วว่ากระทำการว่าพรรคไทยรักษาชาติกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์นะครับอันเป็นปฏิปักษ์ตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 2 นะครับพอเป็นอย่างนั้นปั๊บวันที่ 27 หลังจากที่กกตยื่นคำคัดค้านในวันที่ 26 วันที่ 27 รุ่งขึ้นศาลประชุมแล้วเปิดอภิปรายวินิจฉัยแล้วก็กำหนดประเด็นที่จะพิจารณาวินิจฉัยเรียบร้อยท่านจึงมีคำสั่งว่าคดีนี้หลักฐานมีเพียงพอสมควรแล้วเพราะท่านยึดพระราชโองการเป็นหลักฐานอันสำคัญสูงสุดนะครับท่านก็จึงได้มีคำสั่งว่าให้งดการไต่สวนเพราะหลักฐานพร้อมมูลแล้วงดการไต่สวนและก็กำหนดวันวินิจฉัยในวันที่ 7 มีนาคมซึ่งก็นำมาซึ่งคำสั่งยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหาร 10 ปีก็คือใช้เวลา1 เดือนเท่านั้น25 วันนับจากวันมีมตินะมีมติของกกตนะซึ่งอันนี้จะอ้างอิงได้ชัดกว่าเพราะยึดจากพระราชโองการงั้นเมื่อมาเทียบกับคดีล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับหลักฐานอันควรเชื่อตามที่กกตท่านวินิจฉัยแล้วก็คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นในมุมของคุณธีรยุทธ์คิดว่าศาลอาจจะไม่ได้ไต่สวนเพิ่มเติมแล้วเพราะไต่สวนมาเพียงพอแล้วใช่ครับเพราะว่าแต่ว่ากระบวนการเนี่ยศาลท่านก็ยังต้องปฏิบัติไปตามวิธีพิจารณาความศาลรัฐธรรมนูญอยู่ก็คือต้องส่งสำเนาคำร้องของกกตให้ทางพรรคก้าวไกลได้ทราบและทำคำชี้แจงเข้ามาซึ่งผมก็เชื่อว่าคำชี้แจงของพรรคก้าวไกลก็ไม่ต่างจากเดิมฮะอาจจะเพิ่มขึ้นแค่แง่เดียวถอดนโยบายออกจากเว็บไซต์แล้วซึ่งอย่างนี้จะทำให้แบบมันเบาลงไหมคะการถอดนโยบายออกจากเว็บไซต์พรรคข้ออ้างซึ่งเขาเชื่อว่าน่าจะเบาลงแต่การกระทำมันสำเร็จแล้วดูนะฮะมันมีสิ่งที่ต่างกันกับพรรคไทยรักษาชาติอยู่อีกจุดหนึ่งทันทีที่
มีพระราชองค์การออกมาพรรคไทยรักษาชาติทั้งพรรคนะครับ ออกข่าวเลยว่าพรรคไทยรักษาชาติน้อมรับน้อมปฏิบัติ และยึดถือองค์พระมหากษัตริย์และสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเป็นหนึ่งท่านแสดงออกถึงความจงรักภักดีแต่กับพรรคก้าวไกลจึงได้รับความปราณีจากศาลเนี่ยครับค่ะแต่พรรคก้าวไกลศาลท่านอ่านคำวินิจฉัยเสร็จ 16 นาฬิกาของวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาเขาแถลงข่าวเลยครับผมนั่งฟังตั้งแต่ต้นยันต้นจบเนี่ยไม่ได้ยินคำว่าน้อมรับต่างกันนะอันนี้แหละที่จะเป็นปมที่ทำให้ความหนักเบาโดยเฉพาะถ้ายุบแล้วการตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคอาจจะหนักกว่าถูกไหมคะจะเกิน10จะถูกตัดสิทธิ์เกิน10 ปีก็ตรงจังหวะนี้แล้วพอหลังจากนั้นก็มีความออกความคิดเห็นมากมายของสมาชิกพรรคแล้วก็ท่านแล้วก็หัวหน้าพรรคนะฮะไปในทางที่เหมือนจะไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลจนที่สุดที่เราได้เห็นก็คือขอตั้งกันมาธิการเถอะจะศึกษาหน่อยว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะผูกพันเพียงไหนอ่ะอันนี้ต้องจับตาแต่เวลาหมดแล้วค่ะคุณธีรยุทธ์แต่เอาเป็นว่าท่านผู้ชมคะนี่เป็นประเด็นที่ต้องจับตาจริงๆเพราะถ้าไล่แล้วเทียบไทม์ไลน์กันแบบนี้โอ้โหมันชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะคะอาจจะใช้คำว่านับถอยหลังยุบก้าวไกลเราไม่ได้มีหน้าที่ในการตัดสินศาลมีหน้าที่ในการตัดสินต้องรอติดตามวันนี้ขอบพระคุณคุณธีรยุทธ์นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะเสียดายมากเวลามีน้อยจริงๆนะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ